รอบที่3ระหว่างการท่าเรือไทย FC และบางกอกกราฟ FC ซึ่งมีรายนามผู้เล่นดังนี้ครับทีมบางกอกกราฟ FC ผู้เล่นกับการทีมหมายเลข6อำนาจแก้วเขียวหมายเลข3ทิติโนนศรีชัยหมายเลข10สรายุทธชัยคำดีหมายเลข11ปีเตอร์แลนด์หมายเลข17สุภชัยคงศิลป์
เ